เอาถ่ายรูปมาข้างล่างไม่มีห้องน้ำเนอะ ฮะ ข้างล่างไม่มีห้องน้ ไม่มีอะพาได้ ตรงไปก็ได้เออ ำมีเหรอ มีกินช่วยโชยมาเลย มีเหรอ ไม่เห็นแล้วแต่กินโชยมารู้แน่เลยกินมนุษย์โอ้ไอเตยข้ามได้เลยเว้ยหินมันหล่นไม่รู้มันถล่มพร้อมๆกับไอ้ที่หลังคาล่วงก่อนแล้วะ หล่นพร้อมเลยพร้อมเหล็กอ่ะ ไอ้ที่หลังคาของที่อุทยานอ่ะตอนนั้นฝนน่าจะแรงมาก ปิดด้านทางทั้งหมด ย้ายเอาไปไว้อะ เหนื่อย ไปย้ายเลย ถ้าย้ายสู้สร้างใหม่ดีกว่าถึงแล้วโอ้ของใครวะน่ะของแพงสุดด้วย ไม่มียี่ห้อหรอ อ๋อ